วัสดีครับนี่คือรายการมาคุยข่าวนะครับวันนี้เราก็ได้เชิญเจ้าหน้าที่ที่เป็นตัวแทนจากเรือนรวินหนึ่งในร้านเหล็กของไทยนะครับสวัสดีนะครับสวัสดีครับผมพอดีว่าทางเราเห็นคุณอินกับเหล็กมอก.มากเลยฮะแถมรณรงค์ให้คนหันมาใช้เหล็กมอก.มากขึ้นผมก็เลยอยากจะทราบว่าแบบทำไมเหล็กต้องมีมอก.ล่ะครับแล้วมันสำคัญขนาดนั้นจริงๆเหรอครับขอบคุณครับหลักๆเลยคือเราเป็นห่วงลูกค้าครับสมมตินะครับคุณกำลังสร้างหลังคาบ้านแล้วต้องไปซื้อเหล็กตัวซี่มาทำหลังคานะฮะถ้าคุณไปซื้อเหล็กตัวซี่หนา2มิลลิเมตรแต่พอคุณมาตรวจวัดจริงมันกลับเหลือ 1.5 มิลลิเมตรเป็นคุณจะรู้สึกยังไงฮะรู้สึกมันโดนโกงหรือเปล่าอะไรอย่างนี้แล้วถ้าคุณยังฝืนใช้เหล็กนี้ต่อไปแล้ววันดีคืนดีคุณแบบว่านอนอยู่แล้วหลังคามันดันพังมาทับคุณขึ้นมาจะรับผิดชอบกันไหวจริงๆเหรอฮะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเห็นภาพเลยครับแล้วคิดว่าปัญหาที่มีเหล็กเบามาขายกันเกลื่อนตลาดแบบนี้ฮะคิดว่ามันเกิดจากอะไรเหรอครับจริงๆต้องบอกเลยว่ามันเป็นปัญหาที่มีมานานแล้วแหละฮะร้านเหล็กหรือแม้กระทั่งโรงงานที่ผลิตเหล็กก็ตามเขาก็ต้องทำตามร้านค้าที่สั่งผลิตซึ่งเขาก็จะสั่งแบบลดสเปคยิบๆย่อยๆอย่างเอาความหนาที่เท่านั้นเท่านี้ทำให้เหล็กบางลงเบาลงแถมบางร้านหนักกว่านี้นะฮะเอาเหล็ก GI ธรรมดาที่ใช้กับงานโครงสร้างทั่วไปเอามาฆ่าสีเพื่อให้คล้ายกับท่อประปาเพื่อที่เขาจะได้ขายให้กับคนที่อยากใช้งานประปาได้ซึ่งผมเห็นแล้วก็ปวดใจอยู่เหมือนกันนะฮะหลักๆที่เขามักจะทำกันแบบนี้คือเขาจะได้ขายของได้ถูกลงนั่นเองพอร้านนู้นทำร้านนี้เห็นก็เอาบ้างจากเหล็กที่บางอยู่แล้วก็บางกว่าเดิมอีกแข่งกันบางไปเรื่อยนั่นเองนะฮะลูกค้ามาซื้อเหล็กก็งงสิซื้อร้านหนึ่งก็บางแบบหนึ่งซื้ออีกร้านหนึ่งก็บางแบบหนึ่งไม่เท่ากันเลยสักร้านนะฮะอีกทั้งบางทีเหล็กเส้นข้ออ้อยมีมอก.บังคับแท้ๆเขาก็หลบไปใช้คำว่าเหล็กกลมเกลี้ยงอะไรแบบนี้เพื่อที่เขาจะได้ไม่ต้องขอมอก.นั่นเองนะฮะแถมบางร้านก็อ้างว่าแบบถ้าผมไม่ลดผมก็ขายไม่ได้นะสิอะไรอย่างนี้นะฮะผลกรรมตกที่ใครล่ะก็ลูกค้าไงครับดังนั้นอะไรล่ะที่จะเป็นตัวการันตีคุณภาพได้ลูกค้าอุ่นใจแถมช่วยหยุดวงจรการลดสเปคที่ไม่จบไม่สิ้นนี้นั่นก็คือมาตรฐานมอก.นั่นเองครับการที่เหล็กมีตัวพ่นข้างท่อมีใบรับรอง Certificate หรือมีฉลากที่ระบุให้เห็นสเปคหรือเห็นโรงงานที่ผลิตชัดเจนนั่นก็ช่วยให้ลูกค้าสะดวกและอุ่นใจได้ระดับหนึ่งแล้วนะฮะเหมือนกับที่เราซื้อของกินเครื่องดื่มแล้วก็มีฉลากค่าบรรจุภัณฑ์นั่นแหละฮะเคสเดียวกันแล้วตอนนี้ทางสมอ.เองก็มันพัฒนามาตรฐานเป็นประจำอยู่แล้วนะฮะเพื่อให้รองรับวัสดุใหม่ๆอยู่เสมอนั่นเองครับแต่บางมาตรฐานก็มีมอก.รองรับให้อยู่แล้วแต่ว่ายังไม่มีโรงงานไหนไปขออนุญาตผลิตณตอนนี้นะฮะก็มอก.ก็จะเป็นสิ่งที่จะมาคุมปัญหาเหล่านี้ให้มันหมดไปนั่นเองฮะเข้าใจแล้วครับหลักๆก็คือทำเพื่อลูกค้านั่นแหละเนาะก็ให้ลูกค้าที่ซื้อเหล็กได้ใช้เหล็กที่มีคุณภาพแล้วก็ปลอดภัยต่อการใช้งานทุกครั้งใช่ไหมล่ะฮะใช่เลยครับและเมื่อผู้ใช้เริ่มใส่ใจกับคุณภาพนะฮะแต่ละโรงงานก็จะได้กล้าพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้ดียิ่งขึ้นไปนะฮะเช่นใช้เหล็กที่มี strength สูงขึ้นอย่าง STK หรือ STKR 490โครงสร้างก็จะได้ประหยัดมากขึ้นนั่นเองฮะแล้วก็ถ้าเป็นเหล็ก GI โรงงานที่ผลิตก็จะได้กล้าผลิตเหล็กที่มีความหนามากขึ้นอย่างเช่น Z12 Z18 หรือ Z22 เป็นต้นนะฮะพอชั้นเคลือบหนาขึ้นตัวเหล็กก็จะมีความทนทานและอยู่ได้ยาวนานขึ้นหลายๆเท่าเลยนั่นเองนะฮะถือว่ากระจ่างขึ้นมากเลยแหละครับก็ขอบคุณมากนะครับที่สละเวลามาพูดคุยกับทางเราในรายการนะครับยินดีครับผมนี่แหละครับก็เป็นประเด็นที่อยากจะมาพูดคุยกันในวันนี้นะครับก็ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่กับมาคุยข่าวนะครับสวัสดีครับ